สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องแปลภาษานะคะ ก็จะแปลได้ทั้งเสียงแล้วก็แปลได้จากภาพนะคะ โดยมีกล้องถ่ายรูปที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ อันนี้วัสดุดีมากเลยนะ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ วัสดุพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันแปลได้ถึง106ภาษานะคะเยอะมากๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันแปลอะไรได้บ้างได้หมดเลยนะไทยญี่ปุ่นจีนนี่ก็มีหลากหลายสำเนียงด้วยนะจีนกลางจีนกวางตุ้งจีนดั้งเดิมเสฉวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอังกฤษก็ได้เยอะมากอังกฤษสำเนียงจีนนิวซีแลนด์อเมริกานะคะได้เยอะมากได้หมดเลยนะญี่ปุ่นไทยสเปนนะคะได้เยอะมากๆนะจะมาดูกันนะคะว่ามันใช้งานยังไงนะคะเราก็ลองใช้ง่ายมากเลยนะคะแปลภาษาด้วยเสียงกดปุ่มเดียวกดแช่แล้วก็พูดนะคะสวัสดีค่ะ안녕하세요. เดี๋ยวลองแปลพูดยาวๆบ้างนะสวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปเที่ยวไหนคะฉันอยากกินซูชิมากๆเลยแล้วก็พาฉันไปดูหนังด้วยนะได้โปรดเถอะค่ะ 안녕, 오늘 어디로 여행할 거니? 나는 초밥을 많이 먹고 나를 데려가 영화를 보고 싶다. เนี่ยค่ะแปลได้ยาวประโยคยาวมากแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เขาพูดกับภาษาเกาหลีกลับมานะคะอันยองฮาเซโย สวัสดี เนี่ยค่ะแปลกลับไปกลับมาได้เลยนะคะโพโกชิตะ ฉันอยากเห็น ซาลังเงโย ฉันรักคุณ เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะก็จะแปลจากภาพถ่ายได้ด้วยนะคะซึ่งกล้องหลังเนี่ยกล้องที่ใช้แปลเนี่ยคมชัด5 ล้านพิกเซลนะคะคมชัดมากๆเลยนะเลือกแปลได้หลายภาษาด้วยนะคะเนี่ยนะคะเราจะเลือกจากภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ได้นะคะเยอะแยะมากมีให้เลือกนะคะไปเป็นภาษาอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นตัวอย่างวันนี้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะก็จะเห็นว่ามันตัวหนังสือเนี่ยเล็กมากเลยนะคะแต่มาดูนะว่ากล้องตัวนี้สามารถแปลได้เนี่ยเราก็แค่เอาไปส่องโทษนะคะเนี่ยนะคะเราก็แค่ไปเอาไปส่องอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้มันแนบกับเส้นขนานตามที่กล้องบอกนะคะแล้วกดนี่แป๊บหนึ่งค่ะให้มันแปลเนี่ยนะคะเห็นไหมแปลได้แบบออกมาแม้แต่ตัวหนังสือเล็กมากก็แปลได้เนี่ยค่ะนะซูมดูได้ด้วยนะคะซูมได้ด้วยเนี่ยชัดมากๆเพราะฉะนั้นเวลาไปต่างประเทศหรือว่าไปอะไรอยากเป็นเกี่ยวกับการศึกษาก็ได้นะคะจะเรียนต่อต่างประเทศหรืออยากแค่เรียนรู้อ่านนิยายอ่านบทภาพยนตร์นะคะแบบได้หมดเลยชัดมากๆแปลไวมากด้วยนะตัวนี้ก็เป็น T-in-1 นะคะเป็นเครื่องบันทึกเสียงได้ด้วยนะคะก็เข้าเมนูแล้วก็มาตัวนี้นะคะเป็นเมนูภาษาไทยการบันทึกเสียงเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะคะเวลาจะบันทึกก็กดปุ่มนี้ค่ะที่เป็นรูปไม้เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีเวลาจะกดหยุดก็กดหยุดอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นบันทึกต่อได้นะคะสมมติว่าเราจะบันทึกต่อเมื่อกี้7 วิเนาะอันนี้ก็เป็น12ละหยุดพอเราหมดละเราจะเลิกไม่บันทึกต่อเนื่องแล้วก็กดปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มเซฟนะต้องการบันทึกตกลงนะคะแล้วเราจะไปฟังได้ที่ไหนแล้วก็ไปฟังที่นี่นะเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีเวลาจะกดหยุดก็อันนี้ก็เป็นบันทึกต่อได้เมื่อกี้เราอยู่ที่7 วิเนาะอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ได้หลายไฟล์นะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องแปลภาษานะคะมันมีเมมในตัวนะเรากลับมาฟังทีหลังได้นะคะ